บ้านที่โดนน้ำท่วมแล้วครับปราศจากคนอยู่เพราะว่าทุกคนก็ได้อพยพไปแล้วไม่รู้ว่าจะตัดไฟเมื่อไหร่นะครับหากเกิดตัดไฟตัดน้ำทุกอย่างก็จะอยู่ยากขึ้นครับก็โฟมเงี้ยสวยความยากเปล่าคนในหมู่บ้านนะครับก็เริ่มไม่รู้ว่าสนุกหรือลำบากนะครับดูท่าทางมีความสุขนะครับคนของนี่คือซอย3ซอยบ้านบางบ้านก็เตรียมจะย้ายอพยพครับก็ไม่ทันนะฮะหลายหลังครับที่รถจมน้ำไปด้วยนะฮะพร้อมกับบ้านเพื่อความที่คิดว่าน้ำจะไม่เข้าบ้านนะนี่อะไรซอย10ใช่ไหมนี่คือซอย10ซอย15นะครับคนที่จำอดีตอันหวานชื่นนะครับตรงนี้นะครับถ้าติดอีกสักเดือนหนึ่งคงไม่เหลือแล้วครับต้นไม้จะทำอย่างไรถ้าเราเนาะอยู่ที่นี่โดยใช้เรือสัญจรแล้วก็อยู่บ้าน